จับบรรยากาศครับซ้ำนี่นะทั้งสองให้คนมาบนทัดสิเด้อ11 โปรมาไม่ทัน11 โปรมาทัดไว้เลยเด้อแต่ละคนมือตึ๊บปัดอยู่ในห้องสู้เขาไม่ได้แล้วสู้เขาต้องไม่ได้แล้วพอแล้วเย็นทางไทยเหรอเตรียมโทรศัพท์จะเสียใจนั่นไหมคือไหมครับนี่ครับจัดเต็มครับจัดใหญ่ไม่รู้แต่นั้นถึงมีหมดไทยกันกับตัว11 โปรนี่เลยถ่ายกลางคืนนี่เป็นการมาใกล้ตัวใหม่งามเลยถ่ายตัวเทียบก็เอสต่างกันลิบลับเลยอ๋ออันนี้ทำไมกระพริบนานแท้เสือบนทิปได้3ไม่ดอกนะเป็นใจอาจจะรอดเก็บภาพได้ละเอียดสวยเลยเนี่ยฮะแบบกล้องดีๆเก็บภาพนู่นนะละเอียดสวยเลยเนี่ยสวยแหละกล้องไม่ดีอยากได้ใหม่แล้วไม่อยากได้ใหม่อะไรเนี่ย11 ออกเนี่ยไปซื้อห้องกันเท่ามันไทยเปิดขาย18ทีชั่วโมงเลยเราไม่ได้ก็คนด้วย
แชทได้อยู่แต่แบบเรียนโทรศัพท์มันธรรมดาได้เน็ตไฟจบเลยโอ้โหไปเดี๋ยวอยู่บนประมาณ30อ่ะไปทั้งล่างอ่ะโอ้ยใหญ่แบบคนมันหลายเลยเนี่ยอันละโคตรร้อนเลยแค่ที่ได้ถอดเสื้อกับแขนยาวออกแล้วลุกไปทั้งล่างเลยเขามานั่งรอดูกันดูพวกกันเยอะครับคนเดินก็เดินครับเหมือนอยู่ในโรงหนังเลยครับไปหน้าพลังไปลิสิใจมันอยู่ในโรงหนังครับปีหนึ่งมีครั้งเดียวนะครับพลาดปีนี้ปีหน้านู่นแหละครับ ต้องถ่ายอย่างเดียวเลยกล้องดีไหมกล้องดีถ่ายอย่างเดียวเตรียมไปในสมองเตรียมล้อ11 โปรล้อ11 โปรหมดแล้วปีหน้าหมดแล้วปีหน้าค่อยมาถ่ายอีกเทศกาลต้องมีเทศกาลมีเพิ่มอีกจิงโกเบลคริสต์มาสไปซิตี้ออเดอร์จากของกูแบบแพงคนเว้ยแม่งล้าน8ล้าน9อะไรครับล้านกันดอกแต่ว่ามันมีเงินดาวก็ถ้าเปิดโต๊ะอยู่เกาหลีก็สิไอ้โต๊ะช็อปอะไรอยู่วัดล้านมันเลยนะโอ้สิงเลยอันนี้คนมาเบิ้งที่หลังเขาไม่ค่อยอยากเบิ้งเล่นนานๆเลยแมนแต่แม่ภาพสดเบิ้งไปเรื่อยๆได้
ชุดใหญ่ไม่ได้ดูอ่ะ โอ้โหนี่นั่งดูเดียวไม่ถ่าย ไม่ถ่ายให้เลย กล้องไม่ดี อยากถ่ายอยากโชว์ใส่นานๆจะได้เจอทีหนึ่งครับ บรรยากาศกรุงโซลครับโอ้เออ เอาไอ้เราไปผ่านที่เอาของมันเอาของแก้วเดี๋ยวจะเอาขนมข้างในไม่เอากล่องใหญ่นะว่ามันจะมีก็เลย โอ้ยเย็นมาก โอ้ตัวนี้รัวครับ นี่เดี๋ยวใส่กระเป๋าบ้าง เฮ้ยเอียงนี่ นะ เมียงเมงโอ้อันนี้สวยเว้ยบนปงไฟเลยนี่ สปอร์ตท็อปไทยโทรศัพท์นี่เหลืออันหนึ่งนี่น้มเราหมดเลยนี่ครับเฮ้ยอีกแค่5 นาทีก่อน ได้เที่ยวกระเป๋าเรื่องเก็บเสียร้อนเอาไปเอานะ เออ ทำยังไงล่ะทำกับอะไรอันใส่ไหนวะไอ้ก้อนนึงเมื่อไหร่จะกันใส่เดียวฮะทำยังไงล่ะ
얘기했지 대한민국은 피리뽕이 최고라고. 야 피리뽕 한 번 쓰면 야 저희 1000명이 다 갈아봤다고.จบแล้วครับมันเริ่มจะจับแล้วโอเคครับเจอกันคลิปหน้าเด้อขอบคุณครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับบ๊ายบายเฮ้ยหนาวจิ๋วเป่งเลย